มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวีแห่งนี้จงประสบแต่ทุกข์เข็ญยาวนานไป7 ชั่วโคตรนับจากนั้นล่ะครับคนบนเกาะลังกาวีก็ไม่เคยพบกับความสุขอีกเลยจนกระทั่งได้พบว่ามีผู้เป็นทายาทรุ่นที่7ของพระนางมัสสุรีซึ่งอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตประเทศไทยเธอชื่อว่าสิรินทรายายีหรือเมทุกกดติดตามเลยกดติดตาม สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของคำสาปที่เป็นข่าวโด่งดังมากๆทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศมาเลเซียเมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของคำสาปแห่งเกาะลังกาวีนั่นเองครับผมเรื่องราวของคำสาปแห่งเกาะลังกาวีมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิและยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับและถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็สามารถกดปิดไปได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับนี่คือเกาะลังกาวีอัญมณีแห่งเคดะดินแดนต้องคำสาปเกาะลังกาวีเนี่ยตั้งอยู่ในทะเลอันดามันใกล้ฝั่งทะเลตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศมาเลเซียอยู่ห่างจากเกาะทะลุเตาจังหวัดสตูลของประเทศไทยเพียงแค่4 กิโลเมตรเท่านั้นอดีตเคยเป็นดินแดนของไซบุรีแห่งอาณาจักรสยามตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงรัชกาลที่5ก็ได้เสียดินแดนส่วนนี้ไปให้กับประเทศอังกฤษปัจจุบันเกาะลังกาวีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่งดงามระดับโลกและได้รับการประกาศจากยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางอุทยานธรณีในปีพ.ศ. 2550เนื่องจากเกาะแห่งนี้มีระบบนิเวศและแหล่งโบราณคดีที่งดงามเพียบพร้อมไปทั้งป่าเขาถ้ำน้ำตกลำธารทะเลสีครามและหาดทรายที่ขาวสะอาดแต่ทว่าในอดีตของเกาะลังกาวีแห่งนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นครับทุกคนเพราะหาดทรายหลายๆจุดบนเกาะมันไม่ได้เป็นสีขาวแต่กลับเป็นสีดำแทนครับและเกาะแห่งนี้ยังต้องประสบกับภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมและการบุกปล้นสะดมของเหล่าโจรสลัดมายาวนานเกือบ200 ปีซึ่งเชื่อกันว่ามีสาเหตุมาจากการที่ดินแดนแห่งนี้ถูกสาปเอาไว้นั่นเองครับผมเกาะลังกาวีนั้นเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังมาได้ส่วนหนึ่งก็มาจากตำนานของคำสาปของพระนางมัสสุรีสาวชาวไทยจากภูเก็ตที่ได้แต่งงานกับพระโอรสของสุลต่านแห่งลังกาวีและได้มาอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้เมื่อราวๆ200 ปีก่อนเรื่องราวของพระนางมัสสุรีนั้นมีอยู่หลายสำนวนมากซึ่งจะแตกต่างกันอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับแต่ทว่าบทสรุปของเรื่องเนี่ยต่างก็ลงเอยเหมือนกันทั้งสิ้นนั่นก็คือนางได้ถูกประหารชีวิตบนเกาะลังกาวีและสาปเกาะแห่งนี้เอาไว้นั่นเองครับผมซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาว่าเมื่อราวๆ200 ปีก่อนมีครอบครัวของพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยได้มาสร้างกระท่อมเล็กๆอาศัยอยู่ใจกลางเกาะลังกาวีซึ่งเป็นป่ารกทึบเนื่องจากครอบครัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้รับการต้อนรับจากชนพื้นเมืองบนเกาะสักเท่าไหร่ครอบครัวนี้มีลูกสาว1 คนชื่อว่ามัสสุรีนั้นนะครับเป็นเด็กที่ขยันมีความซื่อสัตย์เชื่อฟังพ่อแม่และที่สำคัญเนี่ยเธอไม่เคยพูดโกหกเลยครับเมื่อมัสสุรีเติบโตเป็นสาวเธอก็เป็นหญิงสาวที่สวยงามที่สุดบนเกาะลังกาวีความงามและความมีน้ำใจของเธอดังกระชอนไปถึงหูวันดารุสโอรสของสุลต่านผู้ปกครองเกาะลังกาวีแห่งนี้มีอยู่วันหนึ่งครับวันดารุสเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นขอทานเดินเข้าไปขอข้าวขอน้ำที่หน้าบ้านของนางมัสสุรีซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับที่พระนางมัสสุรีเนี่ยมักจะชวนขอทานหรือคนยากไร้ที่เดินผ่านมาให้เข้ามาในบ้านเพื่อพูดคุยและให้ทานเป็นข้าวปลาอาหารอยู่เสมอเมื่อวันดารุสปลอมตัวเป็นขอทานเข้ามานางก็ต้อนรับขับสู้เอาน้ำเอาข้าวปลาอาหารให้สุลต่านในคราบของขอทานได้กินอย่างอิ่มน้ำสำราญทำให้วันดารุสเนี่ยซาบซึ้งในความมีน้ำใจของนางเป็นอย่างยิ่งครับวันดารุสทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งทั้ง2 คนเกิดความรักต่อกันโดยที่นางมัสสุรีไม่เคยรู้เลยว่าชายที่ตนหลงรักอยู่นั้นคือรัชทายาทผู้ปกครองเกาะลังกาวีครับ
เมื่อวันดารุสมั่นใจแล้วว่าพระนางมัสสุรีคือหญิงที่รักเขาจริงๆเขาจึงตัดสินใจไปบอกกับพระมารดาให้ช่วยไปสู่ขอนางมัสสุรีให้พระมารดาของวันดารุสเนี่ยก็ดีใจมากๆครับเพราะลูกจะได้เป็นฝั่งเป็นฝาสักทีพระมารดาก็เลยถามกับวันดารุสไปว่าเจ้าหญิงองค์นั้นเป็นเชื้อพระวงศ์จากเมืองไหนวันดารุสเลยบอกกับพระมารดาว่าเธอเป็นหญิงสาวลูกชาวบ้านเป็นคนที่อพยพมาจากภูเก็ตพระมารดาจึงออกปากปฏิเสธทันทีครับเนื่องจากมองว่าเป็นพวกไม่มีหัวนอนปลายเท้าจะไม่ยอมไปสู่ขอให้เด็ดขาดแต่วันดารุสเนี่ยก็ไม่ยอมเช่นกันครับวันดารุสยื่นคำขาดกับพระมารดาว่าหากพระมารดาไม่ไปสู่ขอนางมัสสุรีให้ตนก็จะปลิดชีพตนเองซะพระมารดาจึงต้องจำยอมไปสู่ขอนางมัสสุรีให้กับวันดารุสครับแต่ในใจนั้นยังอาฆาตพยาบาทนางมัสสุรีเป็นอย่างมากจึงคิดพยายามจะกำจัดนางมัสสุรีให้ได้หากมีโอกาสครับพิธีอภิเษกสมรสเกิดขึ้นท่ามกลางความชื่นชมของชาวเกาะลังกาวีเนื่องจากพระนางมัสสุรีเป็นมเหสีที่สวยแล้วก็มีน้ำใจเป็นอย่างมากเป็นที่รักของคนทั่วไปยกเว้นก็แต่พระมารดาของวันดารุสเนี่ยแหละครับเมื่อเวลาผ่านไปจนพระนางมัสสุรีตั้งครรภ์และได้คลอดบุตรออกมาเป็นบุตรชายชื่อวันฮาเกมแต่ทว่าหลังจากที่วันฮาเกมคลอดออกมาได้เพียง3 วันเนี่ยวันดารุสก็ต้องจากไปเพื่อทำศึกครับผมเพราะขณะนั้นกำลังเกิดศึกสงครามจากการขยายอำนาจของสยามและเกาะลังกาวีก็เป็นส่วนหนึ่งของไซบุรีประเทศสราชของสยามณขณะนั้นวันดารุสจึงต้องจัดทัพออกศึกในครั้งนั้นด้วยครับแต่ก่อนจะไปนะครับวันดารุสได้มอบหมายให้องครักษ์คู่ใจซึ่งเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กให้มาช่วยรับใช้พระนางมัสสุรีระหว่างที่ตนไม่อยู่แต่ด้วยความเกลียดชังของพระมารดาที่มีต่อพระนางมัสสุรีเนี่ยทันทีที่วันดารุสออกเรือไปพระมารดาก็สั่งให้ฆ่าทาสบริวารทั้งหมดหยุดทำงานและสั่งให้พระนางมัสสุรีทำงานทั้งหมดเพียงคนเดียวครับซึ่งพระนางมัสสุรีเนี่ยก็ไม่คิดจะต่อต้านเนาะยอมทำตามคำสั่งของพระมารดาแต่โดยดีหวังจะชนะใจแม่สามีให้ได้พระนางมัสสุรีเนี่ยต้องทำงานหนักมากๆจนองครักษ์เนี่ยทนดูไม่ได้จึงขอช่วยเหลือนางครับซึ่งทำให้พระมารดาเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมากจึงคิดจะกำจัดทั้ง2 คนโดยการสั่งให้บริวารไปเฝ้าดูและคอยจับผิดหาเรื่องใส่ร้ายพระนางมัสสุรีให้ได้จนกระทั่งวันหนึ่งพระนางมัสสุรีเอาผ้าคลุมฮิญาบหรือผ้าคลุมศีรษะยื่นให้แก่องครักษ์เพื่อเช็ดหน้าในขณะที่กำลังตรากตรำทำงานหนักพอบริวารของพระมารดาเห็นเข้าจึงนำเรื่องนี้ไปรายงานพระมารดาจึงสั่งให้ทหารไปจับทั้ง2 คนและเป่าประกาศไปทั่วเกาะว่าพระนางมัสสุรีมีชู้กับองครักษ์ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติแก่ราชวงศ์มีโทษประหารด้วยกฤษส่วนองครักษ์ถูกสั่งประหารด้วยการให้ลงไปนอนในหลุมแล้วเอาก้อนหินปาใส่จนกว่าจะตายครับพระนางมัสสุรีเนี่ยถูกนำตัวไปมัดไว้กับต้นไม้ต้นหนึ่งเธอโดนเพชฌฆาตเนี่ยใช้กฤษแทงหลายครั้งแต่แทงเท่าไหร่ก็แทงไม่เข้านะครับพระนางมัสสุรีจึงกล่าวว่าต้องเป็นกฤษประจำตระกูลของนางเท่านั้นจึงจะฆ่านางได้และกฤษนั้นก็อยู่ที่บ้านพ่อแม่ของนางพระมารดาจึงสั่งให้เพชฌฆาตไปเอากฤษประจำตระกูลของนางมาและก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือประหารนั้นนะครับพระนางมัสสุรีก็กล่าวด้วยเสียงดังว่าฟ้าดินเป็นพยานข้านี้ถูกใส่ร้ายข้ามิเคยคบชู้สู่ชายแต่อย่างใดหากข้าไม่ผิดขอให้โลหิตข้าเป็นสีขาวและอย่าให้โลหิตข้าหลั่งลงพื้นดินเมื่อสิ้นคำกล่าวของพระนางมัสสุรีเพชฌฆาตก็ลงมือปักกฤษลงที่คอเสียงร้องของพระนางมัสสุรีเนี่ยดังไปทั่วเกาะลังกาวีทันใดนั้นล่ะครับเลือดสีขาวของนางก็พุ่งออกมาและไม่ตกลงพื้นเลยแม้แต่หยดเดียวครับผมวันฮาเกมบุตรวัยเพียง3 เดือนของนางได้ส่งเสียงร้องเหมือนกับรับรู้ความเจ็บปวดของแม่ก่อนที่พระนางมัสสุรีจะสิ้นใจนางได้ขอกอดลูกและขอให้นมลูกเป็นครั้งสุดท้ายแต่พระมารดาของวันดารุสเนี่ยไม่ยอมครับพระนางมัสสุรีจึงขอให้พ่อแม่ของตนเอากล้วยน้ำว้าป้อนลูกของตนแทนนมและกล่าวสาปแช่งว่าหากข้าเป็นผู้บริสุทธิ์มันผู้ใดที่อยู่บนเกาะลังกาวีแห่งนี้จงประสบแต่ทุกเข็นยาวนานไป7 ชั่วโคตรแล้วก็สิ้นใจไปในที่สุดครับจากนั้นล่ะครับคำสาปก็เริ่มทำงานครับผม
เมื่อสงครามสงบลงวันดารุสก็กลับมายังเกาะลังกาวีเมื่อมาถึงเนี่ยก็ต้องแปลกใจครับเพราะสภาพเกาะดูเหมือนกับเกาะร้างไม่รู้ผู้คนหายไปไหนหมดเมื่อวันดารุสไปที่วังร้องหาพระนางมัสสุรีก็ไม่พบจึงไปหาที่บ้านของพ่อตากับแม่ยายพอไปถึงบ้านของพ่อตาแม่ยายก็เห็นแต่ลูกจึงถามหาพระนางมัสสุรีจนได้ทราบความจริงว่านางได้ถูกแม่ของตนประหารชีวิตไปซะแล้ววันดารุสเนี่ยเสียใจมากๆครับคิดไม่ถึงว่าพระมารดาจะฆ่าคนที่ตนรักได้ลงคอวันดารุสตัดสินใจสละสิทธิ์ในราชบัลลังก์แล้วหอบลูกพร้อมกับกฤษที่ใช้ฆ่าพระนางมัสสุรีกลับไปยังบ้านเกิดของนางนั่นก็คือภูเก็ตและไม่กลับไปเหยียบเกาะลังกาวีอีกเลยครับผมส่วนพระมารดาของวันดารุสนั้นนะครับเมื่อสิ้นชีวิตไปพระศพของนางก็ไม่สามารถฝังที่ใดบนเกาะลังกาวีได้เลยฝังลงไปตรงไหนทรายตรงนั้นก็จะดันศพขึ้นมาเสมอจนต้องทำพิธีบนบานกับสุสานของพระนางมัสสุรีจึงสามารถนำศพไปฝังบริเวณหาดทรายได้แต่ทว่าเมื่อฝังร่างของนางลงไปแล้วสีของหาดทรายตรงจุดนั้นก็แปรเปลี่ยนจากทรายสีขาวกลายเป็นหาดทรายสีดำขึ้นมาทันทีครับนับจากนั้นล่ะครับคนบนเกาะลังกาวีก็ไม่เคยพบกับความสุขอีกเลยยาวนานมาเกือบ200 ปีครับจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2529มหาเทโมฮัมหมัดนายกรัฐมนตรีมาเลเซียณขณะนั้นต้องการจะเปลี่ยนแปลงเกาะลังกาวีที่เชื่อว่าต้องคำสาปของพระนางมัสสุรีอยู่จึงได้พยายามค้นหาทายาทรุ่นที่7ของพระนางมัสสุรีเพื่อที่จะแก้คำสาปจนกระทั่งได้พบว่ามีผู้เป็นทายาทรุ่นที่7ของพระนางมัสสุรีซึ่งอาศัยอยู่ที่ภูเก็ตประเทศไทยเธอชื่อว่าสิรินทรายายีหรือเมเกิดวันที่8เดือน8ปีพ.ศ. 2528แรม8ค่ำมีหลักฐานมากมายเลยนะครับที่แสดงให้เห็นว่าเธอเป็นทายาทรุ่นที่7ของพระนางมัสสุรีจริงๆไม่ว่าจะเป็นกฤษประจำตระกูลรูปภาพและบรรพบุรุษที่ชื่อวันฮาเกมทางรัฐบาลมาเลเซียเนี่ยจึงได้เชิญทายาทรุ่นที่7ไปทำพิธีถอนคำสาปแห่งเกาะลังกาวีในปีพ.ศ. 2543จนเป็นข่าวโด่งดังมากๆเลยนะครับและหลังจากนั้นแหละครับเกาะลังกาวีก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกอย่างที่เห็นนี่แหละครับผมซึ่งมันจะเกี่ยวกับคำสาปจริงๆหรือเปล่าอันนี้ผมก็คงให้คำตอบไม่ได้นะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวของคำสาปแห่งเกาะลังกาวีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย